รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับคนคืนนี้มาติดตามเรื่องราวของคนขุดเรือแห่งลุ่มน้ำหลังสวนกันต่อนะครับในสัปดาห์ที่แล้วคณะคนขุดเรือแห่งลุ่มน้ำหลังสวนได้พาเราไปไกลถึงเมืองชายแดนนะครับริมฝั่งแม่น้ำโขงนั่นก็คืออำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายเพื่อไปติดตามชมการขุดเรือที่ถือว่ายากที่สุดในชีวิตการเป็นช่างขุดเรือของลุงดำที่ต้องนำไม้3 ท่อนนะครับมาทั้งขุดและทั้งต่อให้กลายเป็นเรือยาวขนาด55 ฝีพายแต่ว่าด้วยประสบการณ์และด้วยฝีมือระดับบรมครูนะครับในคืนวันนี้เราจึงจะได้เห็นไม้ทั้ง3 ท่อนที่ทั้งคดทั้งเล็กและทั้งงอนั้นนะครับกำลังจะกลายเป็นรูปเรือโกลนที่รอการเบิกไฟให้กลายเป็นเรือยาวนี่หัวกลางท้ายนี่ขุดเสร็จแล้วครับขุดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนี่ทำอะไรครับก็รอเบิกพร้อมกันเลยครับเนี่ยเบิกพร้อมกันหมด3 ต้นเด่นครับอันนี้ต้องคว่ำครับต้องคว่ำเพราะว่าเรือเราบางแล้วแต่มันจะติดข้างในรูดกับไฟแล้วเราลมแต่ฟันมันถ้าไฟแรงไม่ได้มันจะติดเลยอันนี้ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับไฟอ่อนๆเหมือนย่างปลาแล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญซึ่งจะเป็นขั้นตอนที่พิสูจน์ฝีมือและความชำนาญของช่างขุดเรือขั้นตอนหนึ่งนั่นก็คือการเบิกเรือครับที่ต้องเบิกกลางคืนนี้เพราะอะไรนะครับต้องการลมสำคัญเรื่องลมเนี้ยถ้าลมจัดกลางวันลมจัดซึ่งมันผ่าไฟออกจุดทิ้งไว้นานประมาณเท่าไหร่ครับถึงจะมัน3 ชั่วโมงอันนี้เราจะรู้ยังไงของเราว่ามันนอนได้กี่เดือนย่างมันจะออกย่างมันจะออกย่างมาปลายนอกนี่ซะก็ง่ายขึ้นมาหมดก่อนหน้าที่จะมารับงานทำเรือลำดับที่139ซึ่งถือว่าเป็นลำที่ท้าทายแล้วก็ยากที่สุดในชีวิตการเป็นช่างขุดเรือของลุงดำที่วัดบึงกาฬใต้แห่งนี้นะครับก่อนหน้านี้ลุงดำกับคณะใช้เวลาร่วม2 เดือนเศษครับอยู่กับเรือลำดับที่137และ138ที่วัดทุ่งอำเภออากาศอำนวยนะครับซึ่ง1 ใน 2 ลำนั้นก็นับได้ว่าเป็นลำที่เป็นที่สุดลำหนึ่งในชีวิตการทำงานเป็นช่างขุดเรือของลุงดำเช่นกันครับ
พอทำขั้นตอนนี้เสร็จนี่ทำอะไรต่อครับลุง คือก่อไฟลมไม่ร้อนเนี่ยพอไฟออกหมดใช้แม่แรงยันให้เรือมันแผ่ออก ท่านผู้ชมครับสำหรับเรือยาวนั้นไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรมากมายแค่ไหนก็สามารถที่จะตกแต่งให้เป็นได้ดังใจได้นะครับแต่ว่าสำหรับชีวิตของคนที่เป็นช่างขุดเรือนั้นไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับทำไมผมถึงกล่าวเช่นนี้ติดตามได้ในรายการคนค้นคนคืนนี้ครับร่วมค้นโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดวีโก้ยอดรถกระบะคุณภาพอันดับหนึ่งของคนไทยกราบนมัสการอาจารย์หนุ่ยที่เคารพครับแล้วขอกราบลงแต่ตาบรรดาพระภิกษุสามเณรทุกรูปต่อไปนี้ขอกราบลงใต้เท้าบรรดาพี่น้องที่มาร่วมในงานคือทำขวัญเขาโยเรือในคืนนี้สำหรับเรือลำนี้ผมทำการขุดในระยะ1 เดือนกับ10 วันพอดีครับเรือลำนี้ได้รับแรงใจจากพี่น้องชาวอากาศอำนวยโดยเฉพาะคุณวันตุ้งให้ความรักใคร่ผมเป็นอย่างดีแล้วที่เล็กๆที่มีเรียกพ่อบ้างเรียกตาบ้างแต่ผมก็นับถือรักใคร่เหมือนกับลูกกับหลานทั้งหมดครับรู้สึกดีใจที่สุดครับภาคภูมิรู้สึกภูมิใจในชีวิตที่เราได้จะทำความดีมาถึงขั้นนี้ชีวิตขุดคนขุดเรือก็เหมือนกรรมกรรับจ้างคนหนึ่งแต่กรรมกรที่มีเสียรติคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของลุงดำที่อากาศอำนวยแล้วนะครับวิถีชีวิตของคนขุดเรือก็เป็นอย่างนี้ครับเมื่อส่งเรือลำหนึ่งถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วชีวิตของตัวเองก็ต้องถอนสมอออกเร่ร่อนไปยังจุดหมายปลายทางแห่งใหม่ต่อไปท่านผู้ชมครับ5 ปีที่แล้วลุงดำเคยมาขุดเรือให้กับวัดแห่งหนึ่งที่อำเภออากาศอำนวยนะครับครั้งนั้นเมื่อขุดเรือเสร็จแล้ววัวลูกชายคนโตซึ่งเป็นกำลังสำคัญคนหนึ่งได้ขอปลีกตัวออกจากคณะไม่รอนแรมขุดเรือกับพ่ออีกต่อไปเนื่องจากต้องการลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวกับหญิงสาวชาวไทยโย้ยคนหนึ่งแห่งอำเภออากาศอำนวยที่ได้พบรักระหว่างขุดเรือ5 ปีผ่านไปเมื่อลุงดำกลับมาขุดเรือให้กับวัดทุ่งที่อำเภออากาศอำนวยอีกครั้งนี่ไม่เพียงเป็นโอกาสที่ทำให้วัวซึ่งได้กลายเป็นคุณพ่อของลูกสาววัย4 ขวบได้หวนกลับมาจับเครื่องมือขุดเรือช่วยพ่ออีกคำรบหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ในการถอนสมอออกจากอากาศอำนวยหลังเสร็จงานเที่ยวนี้
วัวได้ตัดสินใจเก็บข้าวของร่วมรอนแรงไปกับพ่ออีกครั้งหนึ่งนี่กี่ปีแล้วนี่ที่ยุดอยู่กับบ้านไม่ได้เดินทางไปขุดเรือก็พอ ปีกว่า ปีกว่าๆแต่ว่าครั้งนี้นี่ ยัง จะเดินทางก็พอแล้ว ครับจะเดินทางกับพออีก ตั้งใจจะไปนานเท่าไหร่นี่ครั้งนี้ ก็สุดแต่ไปเรื่อยๆนะแล้วแต่พอมีงานถ้าพอมีงานมาก็ไปกันเรื่อยๆก็ถ้าคิดถึงรู้ถึงเนี้ยก็ ไปแวะมา ครับ ช่วงที่ยุดอยู่บ้านปีว่านี่ที่ไม่ได้ไปกับพอนี่ไหนหัวจิตหัวใจมันเป็นพันได้ คิดถึงพอนะคิดถึงพอครับอยากไปทำมานะพออยากช่วยพอ จะมีช่วงไหนที่คิดถึงพอแบบว้าวๆเป็นพิเศษไหม ช่วง เวลามี ช่วงนี้ว่าช่วงว่าเราผมสบายผมจะไปถึงพอ คือช่วงที่เราสบาย มันนึกว่าพอต้องไปนอนขุกดินขุกทรายอะไรอย่างเนี้ย แต่ว่าพอเอ็นสภาพพอทิศที่เอ็น เหมื่อนเราตีตัวแบบเอาใบคนเดียวเลยพันนี้ครับคิดเท่านั้น ครับงั้นทอดทิ้ง เหมื่อนพอถึง ครับ แล้วนี่เราคิดไหมถ้าสมมติว่าเราออกไปทำอาชีพขุดเรืออีกทีนึงเนี่ยมันก็คือเป็นไปได้ที่จะต้องเดินชีวิตต้องเดินตามรอยเหมือนกับพอมันก็คือว่าในความคิดที่จะได้อยู่กับครอบครัวเหมือนกับที่ตั้งใจไว้ก็จะไม่ได้อยู่ก็คือต้อง ครับ ตะเวนไปเลยแล้วก็ทิ้งลูกเมียไว้ข้างล่าง ก็ลูกเมียก็ต้องทำใจเพราะว่าเพิ่งมามีอาชีพนี้นะเป็นอาชีพหลัก แล้วก็ไม่รู้เมียก็ต้องทำใจเพราะว่าผมก็เคยทำใจก็พอไปจนเป็นปีถึงจะกลับบ้านอะไรแบบนี้เลย ตอนสมัยเด็กๆที่พอให้ไปนานๆเป็นปี เป็นปี2 ปีครับหรือว่าไม่ได้นานเลย ตอนนั้นเราความรู้สึกมันเป็นพันธุ์ตอนเราเป็นเด็ก ก็ว้าเวว้าเว จากตอนแรกๆที่เริ่มขุดเรือมาจนถึงตอนเนี้ยจากที่ว่าไม่มีคนยอมรับไม่มีคนรู้จัก จนกระทั่งกลายมาเป็นต้องขุดเรือแทบไม่จะมีวันหยุดขุดเพื่ออะไรแล้วถ้ามีใครทำกันนี้ครับเพื่อก็ว่าเพื่อชีวิตก็ไม่เชิงขุดเพื่อศรัทธาของชาวบ้านเพื่อของวัดที่เขาศรัทธาเราไม่ใช่ว่ามือกำลังขึ้นแล้วก็งานกำลังฉุกก็เป็นช่วงที่จะต้องกอบโกยเลยคันนี้ไม่ใช่ไม่ได้คิดเลยเรื่องกอบโกยนี่ไม่ได้คิดทำไปทำที่จะทำได้พออยู่รถพอเลี้ยงลูกน้องรถ
คือการขุดเรือของพวกนี้ มันคว้าชีวิตไปหลายแง่งหลายรูปแบบหนึ่งเจ้าของเรือก็คว้าชีวิตไว้ว่าเราทำไม่ดีที่สุดก็อยากดังอยากได้เช่นที่นี่ลูกน้องทุกคนก็คว้าชีวิตเพื่อจะมีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวก็ไม่มาที่นี่ส่วนเราก็เอาแล้วชีวิตมันแค่นี้แล้วทำไปก็แค่นี้มันก็ไม่ยืดยาวกว่านี้แล้วพอมันคุดข่าวเนี่ยลุงดำเริ่มรู้สึกมั้งไหมว่ามันไม่ใช่แค่ไอ้สิ่งที่มันต้องแบกรับไว้อะมันไม่ใช่แค่อาชีพมันไม่ใช่แค่แบบต้องหาทางเลี้ยงลูกน้องแล้ว แต่ว่าเมื่อเราต้องฟักฝีมือไปให้ใครซืบทอดได้พันนี้ลุงดำคิดพันนี้บ้างไหมสำนักป่าอยู่นี่ต้องใจว่าจะสร้างชื่อเสียงให้รู้ชัยต้องการให้เด่นมันเด่นดังขึ้นมาก็พยายามชี้แนะมันทำเพื่อที่จะให้ซืบทอดจะพยายามมัดเด็กนะคือรู้ชัยให้มันรับซืบทอดต่อไปเราจะปั่นนะครับทั้งน้ำหนักทั้งความแน่นยำความจริงพี่กับน้องฝีมือกันไม่แพ้กันนะครับทำไมถึงเป็นเด่นทำไมไม่เป็นฝีวัวมันหลายสิ่งหลายอย่างพองัวก็มาได้เมียยุกเลยท่านครับอันนี้มันก็คำโบราณนะปูนนกเก้านกมอนี่ลำบากนะเดี๋ยวนี้ถ้าพูดเรื่องความสามารถเรื่องฝีมือของสองคนนี้เป็นยังไงมันก็คิดแล้วมันทำได้แต่หลักการของการขุดเรือจะรับผิดชอบตัวเองหรือไม่รับผิดชอบนี่เรื่องใหญ่ที่สุดเป็นเรื่องสำคัญที่สุดรับผิดชอบตัวเองทำไปแล้วไม่รับผิดชอบมันไม่ใช่แค่เรื่องมีฝีมืออย่างเดียวนั่นต้องรับผิดชอบงานด้วยร่วมค้นโดย 75 ปีพัฒนาประกันภัยเปลี่ยนความคิดให้เป็นความจริง ฮอตพอตอินเตอร์บุฟเฟ่อิ่มได้ไม่อั้นเดินตามขอเขามาขุดเรือตั้งแต่อายุเท่าไหร่15 ปีครั้งแรกครับมาด้วยความเต็มใจไหมยากมาไหมหรือว่าแบบก็ยากมาบอกว่าตอนเด็กๆพอเคยตามมาเที่ยวตอนเล็กๆที่ตามพอนั้นเคยนึกบ้างไหมว่าวันนึงแบบจะต้องมาเป็นช่างขุดเรือเมื่อเราพอก็ไม่ได้คิดตอนนั้นก็พอเด็กแต่ตอนหลังมาเราไปเรื่อยทำใจเรื่อยๆขอพาเลยเริ่มเป็นทีละนิดถึงวันนี้นี่กี่ปีแล้วนี่10 ปีครับ10 ปีนี้ก็คือได้กลับไปบ้านบ่อยแค่ไหนปีนึงได้กลับสักกี่ทีแล้วสัก3-4 ครั้ง3-4 ครั้งก็เนี่ยสมัยนี้ครับปีไม่สงกรานต์นี่นะ
ตอนนี้เด่นก็มีครอบครัวอะไรนะครับ ผม มีลูกกี่คนนะ คนเดียว อายุเท่าไหร่ ครอบครัว อันนี้คือตั้งแต่เริ่มมีครอบครัวก็คือ เดินทาง เดินทางบางเวลาเคยคิดบ้างไหมว่าเนี่ยไอการเลือกของเราที่จะเดินตามรอยพ่อเนี่ยก็คือไม่ได้ตามรอยเฉพาะเรื่องอาชีพ แต่ว่าวิถีชีวิตมันก็จะคล้ายๆกันนะ รถเดินตามรอยมาแล้วกัน แต่ว่าตั้งแต่มีครอบครัวไม่เคยได้อยู่บ้าน แล้วเมียเข้าใจไหม ก็เข้าใจเข้าใจ ทำไมเขาถึงพูดกันว่าไอ้ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่วัดความชำนาญของช้างกุดเรือว่าชำนาญหรือไม่ชำนาญอะไรกันตรงนี้ไอ้คนไม่ชำนาญมันไม่เคยกล้าก่อไฟไม่เคยกล้ากลัวทำไมมันอันนี้ถ้าทำไม่ดีนี่มันคือยังไงไม้นอกจากไม้มันมีถ้ามันไม้ลมลุกท่วมดังนั้นนะถ้ามันไม้ลุกท่วมดังนั้นจะพลิกง่ายเลยเนี่ยมันดับทันทีถ้าคนไม่กล้าจะติดไม้มัดลำไหมจะไปเที่ยวโอ่งน้ำดับไรแต่มากเลยถ้าคือเรือพอเราลงไฟเราตู้น้ำไม่ได้ตู้น้ำไม่ได้เลยครับหลันโป๊แต่มัน ครับเบอร์ว่าน่ะ2 นิ้วพอแล้วเบิกได้แล้วครับขอโทษได้แล้ว2 นิ้วปากมัน2 นิ้วพอดีหลังเปรี้ยเลยนะหลังเปรี้ยเราไม่เอาซับมันเราอะไรครับเหนือในขยายขยายนั่นมันเศร้าพรมจารีมีนำเบิกขยายมากี่นิ้วครับนี่3 นิ้วเบิกค่ายก่อนพร้อมเลยนี่นั่งอยู่นี่คอยทำอะไรครับคอยดูรูปสองกลางให้กันหนานกันให้กันหนานกันนี่ทุกครั้งก็ต้องดูอย่างนี้ตลอดดูอย่างนี้ ช่างนั่งดูนายช่างนั่งนิ่งๆพ่อตัดขวางเลยก็เริ่มล้างข้างในก่อนที่จะอีก
อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่มาช่วงนี้วัวไม่อยู่แล้วนะแค่ดุดำครับวัวไปได้นะครับวัวเท้าเราโอ้ยกว้างเราเนี่ยทำคนเดียวเลยอ่ะ ก็ผมมีทีมงานมีทีมนั้นลูกน้องพี่น้องมีพี่น้องเมีย ที่งอนเลยหรือว่าคือว่าไปดี ไปก็ดีๆ ๆนี้เดินเริ่มข้างนอกให้ได้รูปนะครับแล้วก็บางอย่างก็แต่งข้างในให้ได้ความสะอาดนี่ถ้าเกิดว่าวัวยังอยู่นะครับ ก็คงจะช่วยพ่อได้หลายอย่างครับไม่มากก็น้อยสำหรับเรือไม่ว่าจะมีปัญหาตรงไหนอย่างไร ก็ไม่เกินความสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขหรือว่ากำหนดให้มันเป็นไปตามโครงสร้างที่ต้องการได้ แต่กับชีวิตไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ แล้วนี่บัวกลับมาเพิ่งนี้มาเลย มาเมื่อ27ครับ27 วันนี้วันที่6-7 วันละอาทิตย์นึงนะครับ แล้วทำไมได้มาคือได้เหลาจริงๆเลยนี่ ย่าเป็นตัวเองสิเด็ก ยากเป็นตัวของตัวเองทำไมไปทำงานก็ขอมันไม่เป็นตัวของตัวเองนะ ผมอยู่กับพ่อนี่ผมจะไม่ได้รับผิดชอบเลยงั้นนะผมจะ ก็เราฟังคำสั่งอย่างเดียว ครับบอกผมช่างเราทำสิ่งนี้ต้องทำถ้าเขาไม่ช่างผมก็ไม่กล้าทำ เหนื่อยใจ เออ ใครเหนื่อยใจวัวเหนื่อยใจดู พอก็เหนื่อยใจพอก็เหนื่อยใจจนอยู่กัน เหนื่อยใจกับอะไรเหนื่อยใจกับบัวเหรอครับเรื่องอะไรอ่ะ ไม่รู้นะผมแบบแต่แรกแค่เหนื่อยใจแต่ผมไปอยู่ผมไปทำงานนะ หรือว่าบัวคิดไปเองเรารู้สึกเปรียบเทียบกันได้กับเด่นไหม ไม่กับเด็กไม่ได้เก็บเสร็จคือว่าน้อง นอนใจไหมว่าทำไมขอแบบดูว่าเราอาจจะหลักนองมาว่าหรือว่าให้ความไว้วางใจ ตาม น้อง หลั รั ก กว่า มันก็ต้องเป็นน้องนะต้องก็รักตรงนี้นะต้องก็รักได้ ต้องเป็นน้อง หมายความมันยังไม่เหนื่อยเสียงเลยได้ ในเรื่องทุกอย่างเพราะว่าน้องอยู่กับพ่อกันตั้งแต่เกิดเลยนะผมไม่ค่อยได้อยู่เลยไม่ได้รู้จิตใจ แต่จริงๆบัวยากไหมยากที่จะแบบเป็นช้างคุดเรือที่มาได้ยากมาได้ยากเพราะยากอยู่แบบนี้พี่เจคยากอยู่แบบนี้ ไม่ยากเป็นช้างคุดเรือที่ได้รับการยอมรับเมื่อถอ มันก็มันความยากมันมาได้ยากแต่ว่าเขามาจ้างก็ต้องคุดแน่ถ้าจ้างผมต้องคุดแน่ แล้วมองพอยังไงในเรื่องการเป็นช้างคุดเรือเนี่ย สุดยอดนะมองผลนะสุดยอดไม่ประเทศไทยนี่วางไปรู้ได้แบบก่อนที่ลงมือทำงานก็คนแรกแต่ผมนึกถึงก็คือพอผมก็คิดว่าถ้าลูกชาย ทุกครั้งที่เราไปรับงานเองเนี่ย ครับแล้วก็ไอ้ปวดไปร่วมงานด้วยกันด้วยบุญบารมีก็พออย่าให้ใครเป็นอะไรกันเลยอย่าเจ็บอย่าคายอย่าตาย เลยต้อง อาราธนาทุกอย่าง อาราธนาโดยมีทุกข์ครับผมใจใจว่าผมอยู่พอไม่ได้ผมให้เราเป็นเพราะไอ้เรื่องอยู่ของมันก็ดีอยู่ได้เดือน2 เดือนต้องชิง
ร่วมค้นโดยธนาคาร HSBC ธนาคารระดับโลกที่เข้าใจคุณแฟ้มตราช้าง 120 Tower Clip ใหม่เป็นมากี่ปีแล้วลุงดำเอวนี้ นี่เป็นเรา3 ปี 3 ปีที่มาเจ็บเอาเลยใช่ไหม นั่น แล้วว่าที่เดินตัวงอๆอย่างเงี้ยเดิน นี่3 ปีนี่นักก็ไปเช็คที่โรงพยาบาลทินโลกเอ็กซเรย์มันบอกกระดูกสันหลังคดเอวตัวอย่างกระดูกสันหลังคด ดอกผลของการทำงานที่ยาวนานไม่ได้มีแต่เฉพาะด้านที่งอกงามเป็นความรู้ความชำนาญจนทำให้ช่างขุดเรือธรรมดาคนหนึ่งสามารถที่จะเรียกเขาได้ว่าเป็นบรมครูได้ไม่ขัดเขินนะครับในอีกด้านหนึ่งรายจ่ายของการทำงานอันยาวนานก็คือผลข้างเคียงที่เกิดกับสุขภาพร่างกายครับ ลุงดำไปไหนครับไปฉีดยาเป็นอะไรครับลุงเกิดเมื่อยขั้นตัวจะเป็นไข้เป็นอะไรคุณหมอไม่คิดตังค่ายานะคะ หมอใจดีหมอใจดีใจดีทั้งหมดคลินิกนี้ใจดีทั้งหมดกลับแล้วแล้วมันฉีดยาได้ไหม ไม่มียาแก้เคล็ดมียาบำรุง ฉีดไปแล้วใช่ไหม ฉีดแล้ว ทุกวันนี้ก็คือไม่ได้ฉีดแล้ว ยังไปฉีดอีกครั้งให้มันให้กลับอีก มันจำเป็นไรที่ได้กินยานี่ ลำไส้งอหลุดงอไปลำไม้นั่นไม่ใช่เลยเดือดร้อนนั่นอ๋อปลาเมื่อก่อนนั่นกลับจากนั้นมันเป็นแบบนี้ลงติดโลก็เข้าโรงพยาบาลงอผ่าเอ็กซเรย์กระดูกสันหลังนี่ขดไว้คือทำเรือที่เอี้ยวตัวเป็น30 ปีนะครับ ตอบหม้อหยุดไม่ได้ ถ้าเหมือนมันตายก็ตายไปแต่ตายไอ้หยุดมันหยุดไม่ได้เพราะไปตามคำก็ร้องคนยังรับยังชอบอยู่มั้ง ปีนี้เราอายุเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อายุ72 ปีแล้วความแก่ความเชียรานี่ก็ทำให้ร่างกายก็ทรุดโทรมลงไม่ใช่ตุกลงทุกปีลงทุกวัน ลงทุกวันแล้วแล้วโรคในตัวบางวันเกิดต้อง2 โรค3 โรค ลุงดำเป็นอะไรบ้างครับตอนนี้ เป็นลำไส้เป็น ลำไส้เป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ากินอาหารพิษเราจะมีเลือดออก คือมันยากด้วยใช่ไหมลุงดำใช่ไหมเพราะว่า ใช่ ต้องเดินทางไป นั่น ที่นู้นเขากินไอ้นั้นกันที่นั้นกินไอ้นี้ ถ้าเรากินยา เขาเลี้ยงเลยเราก็ต้องกินไอ้นั้น ใช่แต่พยายามบางครั้งเหลือกินแต่ใบไม้เลยใบไม้มาคลุกหรือว่าทำผมเหมือนยำใบไม้กินไปมั่งไอ้มั่งพออยู่รถ ตั้งแต่ได้มาบอกกับเขา
ผมพัดเนี่ยพัดกาดข้าวพัดกาดข้าวกินน้ำพริก ผลสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้เด็กเป็นลูกที่ได้ดังใจของลุงดำอาจจะไม่ใช่เรื่องของการทำเรือก็เป็นได้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กเป็นลูกที่เข้าใจความรู้สึกของพ่อมากกว่าวัวก็เป็นได้นะครับคือตอนนี้สำหรับเด่นนี่มันไม่ใช่แค่ว่าเรื่องที่จะต้องแบบมารับช่วงไอ้วิชาหรือว่าการเป็นคนขุดเรือต่อจากพอนั้นแต่มันเป็นเรื่องความเป็นห่วงพอด้วยไหมพอแก่ๆแล้วคนนี้นะครับ ก็ยังต้องการพอไม้ต้องมาช่วยทำให้เราแค่ได้ลำบากนับลงไว้นะ นี่พนันยิงถ้าเวลายิงข้านไปแกยิงแก่แกยิงโรยลงอะไรอย่างงี้เด่นก็ต้องเมื่อกับยิงทิ้งไม่ได้มันเหมือนกับเรื่องความรับผิดชอบเรื่องเรือก็ยิงมากขึ้นทุกวันแล้วก็ความรับผิดชอบเรื่องพอก็ไม่มีคนอื่นมาจะมาแล่ได้วางใจเท้ากับเราใช่ไหม แกก็เสียใจเพราะมันทำงานไม่แกก็ไม่เสียหายในการงาน มีวันไหนที่ลุงดำเลยตื่นขึ้นมาแล้วถึงก็แบบไม่ยากจับว่านจับเหลือยเลย มันไม่ค่อยมีสักทีเดียวหนอจะไม่ใบนอนทีก็พอสมมติว่าเย็นนี้เราทำแล้วตอนเย็นนี้เหนื่อยตัดสินใจพรุ่งนี้ไม่รอดแล้ว แต่พอพักผ่อนไปสักคืนหนูเป็นสดชื่นขึ้นมาแล้ว ลุงดำเคยคิดไว้ไหมว่าจะทำไปอีกงานเท่าไรหรือว่าเมื่อไรจะได้เวลาที่จะหยุดอยู่บ้านสักที นี่ว่าในปีนี้ยังไม่ปฏิญาณว่าหยุดเรามองเล่นว่ากลับไปไหว้ครูเลยว่าจะหยุดแต่ว่างานที่เรารับนี่คงจะไม่หมด ลุงดำจะหยุดหรือไม่หยุดนี่ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับศรัทธาของคนถ้าคนหมดศรัทธาเราก็ต้องหยุดถึงจังนี้ก็ต้องหยุดหมดแต่ว่าถ้าเขายังศรัทธาเราก็ต้องเห็นใจเขาเมตตาเขาต้องไปตามเรื่องตามราว ไม่ดูสังขารไม่ดูสภาพร่างกายตัวเอง เคยตั้งมันว่าถ้าเรากำกว้านเราเป็นลมตายลงนี่เราภาคภูมิใจเล็กน้อยไอ้ส้มก็เป็นนักพูดเรือนี่ผิดมาครั้งว่าแล้วควันก็หมดแรงแล้วลมตายเลยรู้สึกดีใจที่สุดไอ้ส้มก็เป็นนักพูดเรือระดับประเทศ โอ้ยดิม ท่านผู้ชมครับมหากาพย์ชีวิตของคนขุดเรือแห่งลุ่มน้ำหลังสวนยังไม่จบนะครับ เช่นเดียวกันครับกับที่กระบวนการขุดเรือยาวลำหนึ่งก็ยังไม่เสร็จสิ้นแต่ว่าในวันที่เด่นตัดสินใจที่จะสืบสานปณิธานหรือว่าสืบสานตำนานคนขุดเรือแห่งลุ่มน้ำหลังสวนสืบต่อจากผู้ที่เป็นพ่อนั้นทำให้เด็กเข้าใจความรู้สึกความเงียบเหงาว้าเหวของคนที่เป็นพ่อมากขึ้นขณะเดียวกันก็เข้าใจนะครับว่าความรู้สึกของคนที่รอคอยอยู่ข้างหลังนั้นทุกข์ทรมานมากน้อยแค่ไหนครอบครัวลูกเมียจะเป็นอุปสรรคต่อการงานแห่งชีวิตของเขาหรือไม่ลุงดำจะส่งมอบวิชาการขุดเรือให้กับเด่นภายในปีนี้หรือเปล่าติดตามเรื่องราวของคนขุดเรือแห่งลุ่มน้ำหลังสวนได้ในคนพ้นคนตอนต่อไปเร็วๆนี้นะครับ 80 พรรษา 880 ฝายอินทรีย์สร้างถวายในหลวงหลังตกเป็นต้นเหตุของการเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ทำให้ชาวบ้านน้ำปัวรวมตัวกันเพื่อทำหน้าที่ของคนต้นน้ำด้วยการร่วมแรงร่วมใจพิทักษ์ป่าเพื่อทดแทนสิ่งที่พวกเขาทำลายไปให้กลับสู่สภาพเดิมอีกครั้ง
ตั้งแต่ชาวบ้านข้างล่างได้รับผลกระทบจากการเกิดน้ำท่วมบ้านข้างบนก็คิดว่าส่วนหนึ่งก็เกิดจากสาเหตุการทำไร่เหมือนกันนะครับเป็นคนหนึ่งที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้น้ำไปท่วมคนข้างล่างอย่างนี้นะครับมีการอนุรักษ์อย่างน้อยก็ดักตะกอนดักน้ำให้อยู่ข้างบนนานๆข้างล่างคงจะเกิดน้ำท่วมไม่เร็วขนาดนี้นะครับสิ่งที่เสียหายไปแล้วมาทำให้ทดแทนแล้วก็ให้ตรงนี้เป็นธรรมชาติขึ้นมาอีกคือว่าเราต้องอนุรักษ์ถนอมต้นน้ำอยากให้มันเก็บกักน้ำไว้ที่ผมจะมาทำไฟจุดนี้เพราะว่าแต่ก่อนนี่เคยทำยังไงมันเนาะน้ำเขาจะบอกไม่จะกินเพราะว่าเขาทำลายป่าต้นน้ำต้นหยังนี่เขาเนี่ยจะได้ดีคือเก็บกับน้ำขึ้นมาได้คือว่าอยากทำฝาเนี่ยขึ้นมาหากมนุษย์เรารู้จักที่จะยอมรับความจริงและนำสิ่งที่ผิดพลาดมาเป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิตปัญหาทุกอย่างเราก็จะสามารถแก้ไขได้เช่นเดียวกับชาวน้ำปัวที่ปรับวิธีคิดในการดำรงชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติและเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆเพื่อให้โลกใบเล็กๆใบนี้ไม่ต้องเผชิญกับฝันร้ายอีกต่อไปร่วมถวายความจงรักภักดีโดยปูนอินทรีย์ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันคืนนี้ AIS มีโครงการดีๆให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสร่วมแบ่งปันนะครับนั่นก็คือโครงการสามรักเพื่อเด็กไทยได้อ่านหนังสือซึ่งจะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมได้บริจาคหนังสือทั้งเก่าและใหม่นะครับเพื่อที่จะนำไปบริจาคให้กับห้องสมุดที่ขาดแคลนทั่วประเทศหนังสือเก่าบริจาคได้ที่กล่องรับบริจาคที่สำนักบริการของ AIS ทุกสาขาครับหนังสือใหม่ก็สามารถขอซื้อและแจ้งความจำนงที่จะบริจาคได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬาและร้านนายอินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง31สิงหาคมนี้นะครับหากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข1175ครับคนคืนนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลาเดิมทางโมเดิร์นไนท์ทีวีครับสวัสดีครับวาระสุดท้ายในชีวิตของเด็กๆเหล่านี้กำลังใกล้เข้ามาทุกขณะแต่ทว่าความฝันเล็กๆกำลังรอคอยให้กลายเป็นความจริงไปเขียนลมดีกว่าเที่ยวทะเลกับเขาดินไปริเวอร์ความฝันครั้งสุดท้ายสำคัญเพียงใดชีวิตที่ไม่มีสิทธิ์เลือกแต่มีสิทธิ์ที่จะฝัน Wishing Well ความฝันครั้งสุดท้ายของหัวใจดวงเล็กๆคนค้นคนวันอังคารที่17 กรกฎาคมนี้